อานนท์หลังจากที่เขาสูญเสียสิ่งอันเป็นที่รักที่สุดในชีวิตเขาก็พยายามทำใจเพื่อที่จะให้ผ่านมันมาได้เขาได้ตัดสินใจเข้าสังกัดค่ายเพลงแต่แล้วโชคชะตาก็ดูเหมือนว่าจะกลั่นแกล้งเขาอีกครั้งเขาจะผ่านมันไปได้หรือไม่ขอเชิญท่านติดตามได้ในไม่มีวันทิ้งเธอตอนความสำเร็จและชีวิตใหม่อันนี้เป็นเอกสารการรักษาคนไข้นะจ๊ะสำหรับเคสที่หมอดูแลอยู่หมอได้ไปตรวจแล้วก็ทำสรุปไว้ทุกเคสแล้วห้อง213ตอนนี้เรายังต้องให้น้ำเกลืออยู่นะจ๊ะส่วนห้อง214อาการยังไม่ดีขึ้นหมอต้องขอให้แอดมิทที่โรงพยาบาลเพื่อรอดูอาการอีกสัก 2-3 วันจ้ะส่วน1516ตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็กลับบ้านได้จ้ะส่วนเคสอื่นๆรายละเอียดก็อยู่ในนี้นะเดี๋ยวเอาไปอ่านแล้วก็รักษาตามนี้ได้เลยจ้ะเฮ้ยเสร็จไปอีก1ภารกิจเอ๊ะแล้วตอนนี้มันกี่โมงแล้วเนี่ยเฮ้ย5 โมงเย็นตายไอ้นนท์แกไปกรุงเทพวันนี้นี่เฮ้ยฉันลืมไปซะสนิทเลยเราจะทันไหมเนี่ยลุงเราอยู่นี่แกนี่เรานึกว่าจะไม่ได้เจอกันแล้วสิใจหายหมดโหแกดีใจจังที่เจอที่นี่ฉันก็กำลังจะไปหาแกเหมือนกันตอนแรกคิดว่าจะไปส่งไม่ทันแล้วซะอีกทันสิทำไมจะไม่ทันล่ะแกฉันต้องมาหาแกอยู่แล้วแหละนี่เพื่อนดีๆอย่างแกฉันจะลืมได้ไงล่ะนี่พอเลยนะแกไม่ต้องมาทำซึ้งแถวนี้เลยแค่เนี้ยบ่อน้ำตาฉันก็จะแตกอยู่แล้วอะแกจะไปวันนี้เหรอตอนแรกที่แกบอกฉันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะแต่พอแกต้องไปจริงๆมันก็รู้สึกใจหายไม่รู้ดิบอกไม่ถูกแต่ก็เอาเถอะเพื่ออนาคตที่ดีของแกฉันก็ขออวยพรให้แกโชคดีนะขอให้แกพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆพบเจอคนดีประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานฉันจะคอยเป็นกำลังใจให้แกอยู่ตรงนี้แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดแกอย่าลืมกลับมาเยี่ยมกันบ้างล่ะเข้าใจไหมจ๊ะไอ้หนูเข้าใจแล้วจ้ะคุณหนูนี่ที่สำคัญน่ะอย่าลืมล่ะดูแลบ้านให้ฉันด้วยนะโอเคปะได้เลยจ้ะเดี๋ยวฉันจะมาดูแลให้เป็นอย่างดีเลยนะรับรองว่าฝากบ้านไว้กับหมอเนี่ยสบายหายห่วงว่าแต่รถออกตอนไหนหรอเนี่ยนี่ก็จะไปแล้วมั้งเนี่ยรอรถอยู่เขาบอก5 โมงนี่ก็5 โมงกว่าแล้วเฮ้ยนั่นรถเข้ามาพอดีอ่ะเฮ้ยงั้นเราไปก่อนนะแกอย่าลืมดูแลบ้านแทนฉันด้วยนะไปละบายโอเคเดินทางปลอดภัยนะจ๊ะเพื่อนรักถ้าถึงกรุงเทพแล้วอย่าลืมโทรบอกเราด้วยนะเราจะได้หายห่วงไปเถอะขอให้โชคดีอ้าวคุณอานนท์เอ๊ะใครอะเสียงคุ้นๆใครหรอครับ ดาวเองค่ะอ๋อคุณ
คุณดาวนั่นเองนี่ว่าใคร ใช่ค่ะ ดาวเอง ว่าแต่คุณจะไปไหนล่ะคะ อ๋อพอดีว่า ผมจะไปอยุธยานะครับ แล้วคุณล่ะครับ อ้าว ไปที่เดียวกันเลยนี่ งั้นเจอกันนะคะ เออ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันครับ ไปนะครับ